ดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดหมอเก่งเล่านาทีช่วยชีวิตน้ำตาลเดอะสตาร์อัปเดตล่าสุดสัญญาณชีพเริ่มมาเพื่อนเดอะสตาร์ไม่ทิ้งกันหมอเก่งนายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองอดีตสมาชิกบ้านเดอะสตาร์เผยนาทีมุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลสมุทรสาครเพื่อดูอาการของน้ำตาลเดอะสตาร์และช่วยประสานงานในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดเพราะร่างกายของน้ำตาลเปราะบางมากมีความเสี่ยงสูงจากการเดินทางเนื่องจากมีอาการหัวใจหยุดเต้นถึง2 รอบน้ำตาลมีอาการเลือดออกในปอดแต่ตอนแรกที่มีความเข้าใจว่าเลือดออกในกระเพาะอาหารนั้นจริงๆแล้วคาดว่าเป็นเลือดที่ปอดเพราะเลือดมีฟองน่าจะเป็นเลือดที่ออกจากระบบทางเดินหายใจมากกว่าเลือดที่ออกเยอะมากจากปอดก็ทำให้มีอาการกลืนเข้าไปในกระเพาะอาหารอีกทีแต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลศิริราชพบว่ามีการฉีกขาดของเนื้อปอดในขณะที่เพจวันบันเทิงรายงานความคืบหน้าจากผู้ใกล้ชิดว่ามีข่าวดีเมื่อแพทย์สามารถควบคุมเลือดที่ไหลในร่างกายได้แล้วได้เริ่มทำงานทำให้สัญญาณชีพเริ่มดีขึ้นซึ่งถือว่าทำให้มีความหวังมากขึ้นอย่างไรก็ตามสาเหตุของอาการป่วยและอาการล่าสุดเป็นอย่างไรคณะแพทย์ผู้ทำการรักษามีกำหนดแถลงในวันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2562 เวลา 14 นาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com